วัสดีครับพบกันกับผมณัฐพัฒน์ สงฆ์เกษตรนะครับวันนี้วันพฤหัสบดีที่2 มกราคม 2563 ปีกุลนะฮะวันนี้ก็มาคุยกันในประเด็นเรื่องการนำเอาสิ่งรอบตัวเองนะครับมาเปลี่ยนให้เป็นมูลค่าเพิ่มวันนี้จะคุยถึงประเด็นการที่เราสามารถใช้กาบของพืชตระกูลปาล์มนะครับแล้วก็เปลือกทุเรียนนะฮะรวมทั้งไม้ไผ่นะครับไม้กระบอกหญ้าแฝกเนี่ยนะฮะเอามาทำเป็นคอนกรีตนะครับโดยผสมกับดินเหนียวแล้วก็มูลสัตว์โดยเฉพาะพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะก็จะสามารถทำให้ได้คอนกรีตชีวภาพที่มีความคงทนแข็งแรงโดยที่ไม่ต้องไปเบียดเบียนหินจากภูเขานะครับทำให้พืชที่เป็นพืชตระกูลปาล์มนะฮะต้นตาลต้นจากต้นมะพร้าวต้นลานต้นชกต้นคอต้นชะโนดนะครับปาล์มน้ำมันต้นอินทผลัมต้นไผ่ต้นกระบอกหญ้าแฝกสามารถนำส่วนที่เป็นกิ่งใบแล้วก็ส่วนที่เป็นกาบนะฮะที่จะร่วงลงมาเองโดยธรรมชาตินะครับนะเอามาผสมรวมกับไม้ไผ่ไม้กระบอกนะครับแล้วก็ท้ายดีก็คือพืชที่เป็นตระกูลไม้ชายเลนนะครับพวกกิ่งสนนะไม้กงกลางอะไรประมาณนี้นะต้นกิ่งใบของต้นเตยทะเลนะครับแล้วก็พวกเปลือกของลูกเตยทะเลนะครับก็เอามาผสมกับดินเหนียวและมูลสัตว์นะมูลวัวมูลสุนัขอะไรประมาณนี้นะครับก็ทำให้ได้เป็นคอนกรีตชีวภาพที่มีความทนทานมากนะก็จะทำให้เกิดการปลูกสวนไม้หรือปลูกป่าแล้วก็เปลี่ยนเอาสิ่งที่ได้จากกิ่งจากเปลือกจากใบนะฮะของพืชเหล่านี้นะครับมาทำเป็นคอนกรีตชีวภาพได้อย่างยั่งยืนวันนี้ผมณัฐพัฒน์ สงฆ์เกษตรก็ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ